เวียนหัวบ่อยๆอย่าคิดว่าแค่พักผ่อนน้อยนะคะ มันอาจเป็นสัญญาณสำคัญของร่างกาย มารีมีอะไรจะเล่าให้ฟัง สำหรับคนทั่วไปเวียนหัวอาจบอกได้ว่าคุณมีภาวะขาดน้ำความดันผิดปกติโลหิตจางหรือแม้แต่เครียดเกินไปแต่สำหรับคนที่เป็น SLE อาการเวียนหัวอาจสะท้อนถึงการอักเสบของเส้นเลือดหรือการที่โรคเริ่มกระทบสมองและระบบประสาทได้ถ้าเวียนหัวบ่อยๆอย่ามองข้ามเช็คสุขภาพให้ชัวร์และถ้าเป็น SLE ยิ่งต้องสังเกตตัวเองให้มากขึ้นถ้าอยากรู้ว่าควรแก้ยังไงพิมพ์คำว่าเวียนหัวไว้ใต้คลิปหรือจะทักมาคุยกันได้เลยค่ะ